ดเจ้าหนาวละเดบ้านเฮาอยู่ไหนห้องเศร้าผู้เฒ่าเพิ่นโทรมาบอกคิดฮอดเดอยากสิกลับไปอยู่บ้านนอกในเมืองบางกอกมันมีแต่ความวุ่นวายในเมืองหลวงมีแต่การ